ชื่ออักษร R นะครับชื่อ R ตัวอย่างเช่น R car car นะครับตัวนี้ตัว A ไม่ออกเสียงนะครับ R ไปเลยนะครับ car ตัว R เนี่ยอักษร R เนี่ยเสียงของ R ก็คือ ตัวนี้การออกเสียงเทคนิคนิดนึงนะครับลิ้นต้องอยู่ข้างในนะครับจะไม่แตะเพดานนะครับจะออกเสียงตัวอย่างเช่นคำว่า rose นะครับ rose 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 rose